ในหมู่บ้านเล็กๆ มีบ้านร้างที่ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้ เพราะเล่าลือกันว่าในคืนพระจันทร์เต็มดวงจะมีเสียงกระซิบเรียกชื่อคนที่เข้าไปใกล้บ้านนั้น หากตอบรับเสียงนั้นจะดึงคุณเข้าไปในอดีต และคุณจะเห็นภาพของผีสาวที่จมอยู่ในความทุกข์ในขณะที่เธอจะทวงถามความรักที่หายไปจากชีวิตเธอ ฟังดูน่ากลัว แต่ยังมีคนที่หลงเข้าไปในบ้านนั้นและไม่กลับออกมาอีกเลยจนถึงทุกวันนี้คุณกล้าลองเข้าไปไหมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำต่อไปนะจ๊ะ